จะยกเอาทหารมาตีเมืองฮันตงเห็นอาณาประชาราษฎรทั้งปวงจะได้รับความเดือดร้อนนะและเราจะตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าชื่อพระเจ้าฮานเหล็งอ๋องจะซ่องสุมทหารทั้งปวงคิดทำการต่อสู้โจโฉป้องกันเมืองไว้มิให้เป็นอันตรายรักษาอาณาประชาราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุขสืบไปท่านทั้งปวงจะเห็นประการใดฮันตงว่าอย่างนี้แหละคือจะสู้โจโฉต้องตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินเลยให้ทัดเทียมเยี่ยมพาวก็จริงว่าท่านคิดทางนี้ก็ดีอยู่เมืองฮันตงเนี่ยผู้คนก็มากอยู่ในโอวาทท่านตั้ง10,000และเป็นเมืองที่มีข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ก็จริงแต่ก็ยังหาเท่าโจโฉไม่มาเฉียวซึ่งแตกโจโฉมานั้นบัดนี้ก็มาอาศัยเราอยู่เห็นว่าศึกโจโฉจะต้องยกมาถึงเมืองเราเป็นมั่นคงซึ่งจะคิดทำการต่อสู้ด้วยโจโฉนั้นก็ควรที่จะไปตีเอาเมืองเสฉวนทั้ง40 หัวเมืองให้ได้ก่อนกำลังเราจะได้มากขึ้นด้วยเหล่าเจียงเจ้าเมืองเอ็กจิ๋วซึ่งเป็นใหญ่ในเสฉวนนั้นก็เป็นคนโลภอยู่เห็นจะได้โดยง่ายแม้ได้สำเร็จแล้วท่านจึงตั้งตัวเป็นเจ้าเยี่ยมพาวแนะนำอย่างนี้คือให้ตีมณฑลเสฉวนให้ได้ซะก่อนมณฑลเสฉวนนี่มีหัวเมืองขึ้นตั้ง40 หัวเมืองมีหัวเมืองเอกชื่อเมืองเอ็กจิ๋วนี่แหละเตียวล่อได้ฟังเยี่ยมพาวว่ากระนั้นก็เห็นชอบด้วยก็จึงให้หาเตียวโอยเข้ามาปรึกษาซึ่งจะคิดอ่านการยกทัพไปตีเมืองเสฉวนฝ่ายเล่าเจียงเจ้าเมืองเอ็กจิ๋วกับเตียวล่อเนี่ยเป็นอริกันมาก่อนด้วยว่าเหล่าเลียงผู้เป็นบิดาของเหล่าเจียงถึงแก่ความตายแล้วเหล่าเจียงได้ขึ้นกินเมืองแทนได้จับเอามารดาเตียวล่อไปฆ่าเสียมาบัดนี้เหล่าเจียงก็กลัวว่าเตียวล่อจะยกมาทำอันตรายก็ตั้งให้บังยี่เป็นเจ้าเมืองปาเสหวังที่จะคอยรับกองทัพเตียวล่อครั้นบังยี่รู้ข่าวว่าเตียวล่อคิดอ่านตระเตรียมกองทัพจะยกมาตีเมืองเสฉวนนี่ก็จึงให้มาชายรีบเอาข่าวไปแจ้งแก่เหล่าเจียงได้แจ้งนั้นก็กลัวจึงเรียกหาบรรดาขุนนางผู้ใหญ่ทั้งปวงมาปรึกษาเตียวสงนี่คนสำคัญคนหนึ่งของเมืองเสฉวนเนี่ยเตียวสงซึ่งเป็นที่ปรึกษาเตียวล่อก็จริงว่าเตียวสงซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเล่าเจียงน่ะก็จริงว่าซึ่งเตียวล่อจะยกมาทำอันตรายแก่เมืองเสฉวนนั้นอย่าวิตกเลยข้าพเจ้าจะเอาแต่ลิ้น3 นิ้วนี้อาสาไปต่อด้วยเตียวล่อมิให้ยกมาทำอันตรายได้นี่เตียวสงเรียกว่ายกตนขึ้นยิ่งใหญ่เหมือนดังฮกหลงกระทำมาแล้วขอลิ้น3 นิ้วเรือน้อย1 ลำไปเจรจากับสุนกวนนี่เตียวสงเขาอย่างนี้เหมือนกันเตียวสงนี่ถือตัวเป็นคนมีความรู้มากเอาละนี่เขากล่าวขึ้นเช่นนี้เหล่าเจียงเด็กฟังแลดูเตียวสงเห็นรูปร่างต่ำเตี้ยศีรษะรีดังผลมะตูมจมูกก็เฟ็ดฟันก็เสียมรูปไม่สมกับวาจาเลยก็ไม่เชื่อถือเมื่อถามว่าท่านจะคิดอ่านประการใดเนี่ยจงว่าไปให้เข้าใจก่อนเหล่าเจียงว่าอย่างนี้ให้บอกมาก่อนสิเตียวสงก็จริงว่าข้าพเจ้าแจ้งอยู่ว่าโจโฉนี้เที่ยวปราบปรามขอบขันธสีมาให้อยู่ในอำนาจสิ้นทั้งอ้วนเสี่ยวอ้วนสุดนั้นโจโฉก็กำจัดเสียได้แล้วบัดนี้มาเชียวบุตรมาเทงเราก็แตกพ่ายแก่โจโฉมีฐานเป็นอันมากขอให้ตกแต่งเครื่องบรรณาการไปอ่อนน้อมคำนับโจโฉเสียข้าพเจ้าจะอาสาถือหนังสือไปว่ากล่าวให้โจโฉ
ยกกองทัพมาตีเมืองฮันตงถ้าเมืองฮันตงเป็นศึกรบติดพันกันอยู่กับโจโฉเสียแล้วฮันตงก็เห็นจะไม่ยกกองทัพมาทำอันตรายแก่เสฉวนของเราได้ข้าพเจ้ามีอุบายดังนี้เตียวสงชี้แจงแผนการของตนให้ฟังอย่างนี้เหล่าเจียงได้ฟังก็เห็นชอบด้วยมีความยินดีก็จัดแจงแต่งเครื่องบรรณาการกับหนังสือฉบับหนึ่งให้แก่เตียวสงผู้มิได้ซื่อตรงต่อเสฉวนในเหล่าเจียงมิได้ซื่อตรงต่อหรอกก็ลอบเขียนแผนที่เมืองเสฉวนท่วนทีทุกประการนี่รอบเขียนแผนที่ไปเลยแล้วก็ออกเดินทางไปฮูโตผ่านไปทางเมืองเกิงจิ๋วในขณะนั้นฮกหลงขงเบ้งผู้แจ้งฟ้าระจบดินก็ได้แจ้งว่าเหล่าเจียงเนี่ยใช้เตียวสงคุมเครื่องบรรณาการไปคำนับโจโฉคือว่าอันข่าวคราวความเมืองต่างๆโดยเฉพาะเสฉวนนี้อยู่ในสายตาของขงเบ้งมาตั้งแต่อยู่เขาโงลังกังนู่นแล้วว่าจะต้องยึดเป็นเมืองอันสำคัญที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวขึ้นตีโต้กับฮูโตโจโฉเพื่อตั้งตัวเป็นใหญ่ก็ต้องตั้งที่เสฉวนดังนั้นย่อมแน่นอนเหลือเกินที่บรรดาผู้ที่เป็นกองสอดแนมผู้สืบข่าวต่างๆจะต้องเข้าไปสืบข่าวต่างๆนานาประการแล้วก็ถ่ายทอดให้ขงเบ้งได้ทราบทุกระยะนะนี่แหละขงเบ้งเนี่ยก็จึงรู้ข่าวอันเนี้ยรู้ล่ะว่าเตียวสงคุมเครื่องบรรณาการไปคำนับโจโฉแล้วขงเบ้งก็แต่งคนติดตามสอดแนมฟังกิจการดูเรียกว่าส่งสายรับสะกดรอยติดตามกันไปเลยทีเดียวดูสิเตียวสงจะไปทำประการใดเป็นอย่างไรณที่เมืองฮูโตขงเบ้งจัดการส่งคนติดตามดูพฤติการของเตียวสงไปทุกระยะทีเดียวอันความตอนนี้ที่เตียวสงพูดจากับเอียวซิ่วเรื่องการเป็นขุนนางในมหาอุปราชกับเป็นขุนนางในพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วนะครับว่าเหมือนกับแบ่งแยกกันไปออกสองการเป็นขุนนางอยู่ในมหาอุปราชนะเอาก็เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินคานานาประการแต่ก็จะถูกเหยียดหยามอยู่ในทีด้วยโดยทั่วไปแล้วนั้นต่างก็คิดกันอยู่แต่เพียงว่าโจโฉนี่จะชิงราชสมบัติจะชิงราชบัลลังก์จะชิงจักรพรรดิเฮียนเต้เนี่ยนี้เมื่อเอียวซิ่วถูกว่าฉะนั้นว่าไปเป็นขุนนางในโจโฉแต่ทำไมไม่เป็นขุนนางในพระเจ้าเฮียนเต้จะได้ทนุบำรุงแผ่นดินจะไม่ดีหรือเนี่ยเอียวซิ่วนี่อดสูกระจายทีเดียวก็พูดมาว่าถึงตัวข้าพเจ้าอยู่ในมหาอุปราชเนี่ยเป็นขุนนางนอกตำแหน่งก็จริงแต่คนทั้งปวงก็ยำเกรงนับถือเหมือนกันด้วยมหาอุปราชก็เป็นที่วางใจมอบทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้เราว่ากล่าวดูแลแล้วก็มีความเอ็นดูกรุณาแก่เรามากสั่งสอนกิจการทั้งปวงเป็นนิจคุณของมหาอุปราชหาที่สุดมิได้เราจึงภักดีอยู่ด้วยเตียวสงก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าข้าพเจ้าก็แจ้งอยู่อันมหาอุปราชเนี่ยจะรู้สิ่งใดยิ่งนักก็หามิได้นี่เตียวสงประมาทโจโฉไปอย่างนี้จะรู้สิ่งใดยิ่งนักก็หามิได้ถึงจะรู้หนังสือและวิชาการศิลปศาสตร์ในทหารน่ะก็เป็นแต่ประมาณจะวิชาสิ่งใดมาสั่งสอนท่านจึงมา
นับบุญยอคุณมหาอุปราชทุกวันนี้หากด้วยวาสนาแต่หนหลังช่วยค้ำชูหรอกจึงได้ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่เอียวซิ่วก็จึงว่าท่านมาอยู่เมืองไกลนี้ได้รู้ว่ามหาอุปราชนี่มีวิชาการและกลอุบายปัญญากว้างขวางอันมหาอุปราชนายเราเนี่ยสารพัดที่จะรู้ถ้าท่านใครจะแจ้งว่าเท็จและจริงเราจะเอาหนังสือของมหาอุปราชแต่งไว้ใหม่เล่มหนึ่งชื่อว่าบังเต็กนี่เป็นชื่อหนังสือนะครับไม่ใช่ชื่อทหารเอกของมาเฉียวนะหนังสือนี้ชื่อว่าบังเต็กเราจะเอามาให้ดูว่าแล้วเอียวซิ่วก็หยิบหนังสือฉบับนั้นมาให้แกเตียวสงนี่โจเม้งเต้นี่มีความรู้จริงๆแหละเตียวสงเนี่ยเอาหนังสือนี่มาอ่านเนื้อความ13ข้อว่าด้วยการสงครามให้ตั้งค่ายและจัดแจงพลทั้งทัพบกทัพเรือโดยขบวนประการใดอย่างไรนี่เอาก็อ่านทราบหมดแล้วก็ถามว่าหนังสือเนี่ยมหาอุปราชเอาอย่างธรรมเนียมที่ไหนมาเขียนเอียวซิ่วก็บอกว่ามหาอุปราชน่ะแต่งเองจะว่าเรียนคำโบราณเป็นแบบธรรมเนียมไว้หวังจะเป็นแบบเป็นฉบับสืบไปภายหน้าเหตุใดท่านจึงมาว่ามหาอุปราชนี่สติปัญญาน้อยหาปัญญามิได้จะแต่งหนังสือนี้มิได้กระนั้นหรือเตียวสงก็หัวเราะอีกแล้วก็พูดว่าหนังสือเช่นเนี้ยเด็กๆในเมืองเสฉวนอ่านเล่นกันอื้ออึงไปทั้งเมืองนี่เป็นถ้อยคำโบราณมีผู้แต่งไว้แล้วแต่ก่อนเหตุใดท่านจึงมาว่ามหาอุปราชแต่งเองหรอกไปลักเอาคำเก่าเขามาหลอกแต่กาดตำราโปปดได้ก็แต่ท่านเท่านั้นแหละที่จะหลงนับถือว่าดีนี่เตียวสงหมิ่นประมาทโจโฉหนักขึ้นไปอย่างนี้เอียวซิ่วก็จึงว่าหนังสือนี่มหาอุปราชคิดแต่งไว้เพื่อจะให้ปรากฏไปตราบเท่าสิ้นแผ่นดินคนทั้งปวงก็แจ้งอยู่เหตุใดท่านจึงมาว่าเป็นหนังสือสำหรับเด็กอ่านเล่นกันอย่างนั้นหรอว่าเป็นของเก่าที่มีมาแต่โบราณอย่างไรกันแซงเอาความมิจริงมาว่ากล่าวมหาอุปราชเป็นการประมาทชนิดมิควรเตียวสงก็พูดว่าท่านไม่เชื่อเหรอว่าหนังสือนี้เด็กเมืองเสฉวนอ่านเล่นกันจนอื้ออึงไปถ้าท่านไม่เชื่อก็ปิดหนังสือซะเถอะข้าพเจ้าจะว่าให้ฟังแต่ปากเปล่าเดี๋ยวนี้แม่เตียวสงว่าอย่างนี้แล้วก็ปิดหนังสือนั้นแล้วก็สาธยายให้ฟังด้วยความไวปัญญาอันจดจำได้คือเตียวสงนี่ปัญญาไวอ่านหนังสือเที่ยวเดียวก็จำได้ข้อความ13ข้อน่ะจำได้หมดที่เป็นสำหรับการตั้งทัพเรือทัพบกต่างๆนานาประการน่ะเตียวสงก็ว่าปากเปล่าได้คล่องถูกต้องกันกับหนังสือนั้นมิได้วิปราชสักข้อเดียวแต่ความจริงตรงนี้เนี่ยนะครับได้โปรดเข้าใจให้แจ่มชัดนิดหนึ่งเตียวสงนี่หัวดีนะครับอ่านเที่ยวเดียวก็จำได้และเตียวสงก็เอาสิ่งเนี้ยมาข่มบุคคลอื่นซะอย่างนั้นแหละเอียวสิวได้ฟังนี้ก็รู้ทีเดียวละคือเอียวสิวนี่รู้จริงๆอยู่ว่าหนังสือชื่อบังเต็กนี้โจโฉเป็นผู้รจนาขึ้นโดยแท้มิได้ไปรอกไปเขียนจากใครที่ไหนมาและตนเองก็เป็นผู้รู้อยู่พอสมควรอันตำรับตำราอย่างนี้มิได้มีมาแต่ก่อนโจโฉเขียนขึ้นเองนี่เอียวซิ่วรู้อันนี้อยู่และก็รู้ต่อไปว่าเพราะเตียวสงคนมาจากเสฉวนผู้นี้เพียงแต่เป็นผู้ฉลาดรู้จดจำได้แม่นยำเท่านั้นได้อ่านหนังสือเที่ยวเดียวก็จำได้จะแล้วชนิดนี่เอียวซิ่วรู้อย่างนี้แล้วก็จึงพูดว่าตัวท่านเนี้ยมีปัญญาสามารถหลักแหลมนักได้ดูหนังสือของเรานี่เที่ยวเดียวก็จำได้ไม่ลืมเลยจะหาผู้ใดเสมอท่านก็เป็นอันยาก
อียวสิวว่าอย่างนี้เตียวสงก็คำนับเอียวสิวคือว่าแสดงให้รู้ว่าตนมีปัญญานี่แหละแล้วก็พูดว่าท่านจงอยู่สำราญเถิดเราจะลาไปเมืองก่อนละเอียวสิวก็เห็นเตียวสงจะกลับและตนก็รู้ณบัดนี้แล้วว่าเตียวสงคนนี้สติปัญญาความจำแม่นยำดีมากอย่างเนี้ยเอียวสิวก็จึงพูดว่าท่านอย่าเพิ่งกลับเลยจงยับยั้งอยู่ก่อนเราจะเข้าไปว่ากับมหาอุปราชให้พาท่านเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ให้จงได้เตียวสงก็มีความยินดีรับคำแล้วก็คำนับลากลับไปยังที่อยู่ของตนทีนี้เอียวสิวเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสได้สนทนาพาทีกับเตียวสงก็รู้ว่าเตียวสงนี่มีสติปัญญาความจำแม่นยำดีมากเนี่ยเอียวสิวนี่ก็เข้าไปหามหาปราชญ์โจเม้งเตโฉแล้วก็พูดว่าเหตุใดเมื่อกี้เนี่ยมหาอุปราชจึงขึ้นโกรธเตียวสงนักหนาโจโฉก็จึงว่าก็มันหยาบช้าหามีความยำเกรงแก่เราไม่เราจึงโกรธเอียวสิวก็จึงว่าก็แต่เมื่อครั้งยีเอ๋งเหตุใดท่านจึงอดใจได้ครั้งยีเอ๋งน่ะแต่เตียวสงเพียงเนี้ยควรหรืออดใจมิได้เรานี่เอียวสิวว่าอย่างนี้ยกครั้งยีเอ๋งขึ้นมาโจโฉก็พูดว่าอันยีเอ๋งเนี่ยเป็นคนมีสติปัญญาปรากฏอยู่เป็นที่รู้อยู่ทั่วว่าเขาเป็นคนมีสติปัญญาเราจึงแซงอดใจเสียเพราะหากว่าเราทำอันใดไปก็กลัวความกระหายนินทาจะเกิดขึ้นได้ว่าเรากลั่นแกล้งคนมีปัญญาแต่เตียวสงนี่มันเป็นคนรูปชั่วทรรัตน์หาสติปัญญามิได้และจะอดใจให้มันว่ากล่าวจ้วงจับต่อเราต่อไปเนี่ยต้องการอันใดเอียวสิวก็จึงว่ามหาอุปราชอย่าประมาทเตียวสงคนนี้ข้าพเจ้าเห็นว่ามีสติปัญญาสามารถนะด้วยเมื่อกี้นี้ข้าพเจ้าพาเตียวสงไปบ้านได้พูดคุยกันจนข้าพเจ้าได้เอาหนังสือที่ท่านแต่งไว้ที่ชื่อบังเต็กนะให้เตียวสงอ่านดูทีเดียวนะเตียวสงน่ะจำได้หมดสิ้นเตียวสงน่ะเป็นคนหลักแหลมอยู่แล้วก็ว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือเก่าเป็นคำโบราณเด็กๆในเมืองเสฉวนอ่านเล่นกันเป็นอันมากนี่เอียวซื่อมาพูดอันนี้ต่อไปอีกนิดนึงนี่แหละโจโฉก็โกรธเลยทีเดียวก็จึงว่าคนแต่ก่อนมาบอกเราให้เขียนกระนี้หรือก็หาไม่เมื่อหนังสือนี้เราแต่งเองแต่ไปต้องกับคำโบราณแล้วก็จะเอามันไว้เพื่อประโยชน์อันใดโจโฉก็เรียกเอาหนังสือนั้นมาฉีกเผาไฟเสียนี่โจโฉโกรธมากตำรับตำราตัวเขียนไว้ดีๆแล้วเนี่ยก็เลยด้วยความโกรธนะเอาไปเผาไฟซะเลยเอียวสิวก็พูดว่าอันเตียวสงเนี่ยเป็นชาวบ้านนอกขอมหาปราชญ์พาเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้เถิดเพื่อได้เห็นในที่พระราชฐานอันประกอบไปด้วยสง่าราศีเป็นที่ยำเกรงแก่ศัตรูให้กลัวอานุภาพของท่านให้จงได้โจโฉก็จึงว่าเตียวสงเป็นชาวบ้านนอกจะด่วนพาเข้าไปเฝ้ามิได้ถ้ากระนั้นเวลาพรุ่งนี้เราจะเอาทหารออกไปซ้อมหัดกันที่สนามกลางแปลงท่านจงพาเตียวสงออกไปดูให้เห็นฝีมือฐานของเราจะได้ออกไปเล่าบอกต่อกันไปในเมืองเสฉวนให้ปรากฏเรื่องลือไปและเราจะเกณฑ์ฐานยกไปตีเมืองกางตังถ้าได้เมืองกางตังสมคะเนแล้วก็จะเลยยกไปตีเมืองเสฉวนซะเลยทีเดียวโจโฉพูดดังนี้เอียวซิ่วก็รับคำแล้วก็คำนับลากลับออกไปยังที่อยู่ของตนพอ
รุ่งเช้าเอียวสิวเนี่ยคือได้เห็นสติปัญญาของเตียวสงแล้วเนี่ยก็อยากให้เตียวสงได้ทำคุณทำประโยชน์ให้กับโจโฉนี่แหละเอียวสิวนี่มีความรู้สึกอย่างนี้ก็ไปพาเตียวสงออกไปดูทหารทั้งปวงซ้อมหัดฝีมือกันอยู่ขณะนั้นโจโฉก็เกณฑ์ทหารที่มีฝีมือที่เรียกว่าทหารเสือนั้นเกณฑ์ทหารชั้นทหารเสือเนี่ยออกไปถึง50,000ล้วนแต่แต่งตัวใส่เสื้อห่มเกราะขี่ม้าถือเงาและทวนเป็นอาวุธทั้งซ้ายขวาโดยขบวนคือเป็นขบวนเลยตั้ง50,000เข้าสู้รบซ้อมหัดกันโอรมานกระเริงอยู่ละโจโฉเห็นเตียวสงแงนหน้าดูฐานทั้งปวงอยู่คือเตียวสงนี่รูปร่างต่ำเตี้ยจมูกเฟ็ดด้วยโจโฉก็เรียกเข้ามาใกล้แล้วก็ถามว่าทหารในเมืองเสฉวนเหมือนกับทหารของเราชะนี้มีหรือไม่โจโฉถามอย่างนี้เตียวสงก็ตอบว่าอันเมืองเสฉวนนั้นจะได้ส่องสุมผู้คนหัดปรือฐานทั้งปวงเพื่อไปปราบปรามบ้านอื่นเมืองไกลชะนี้น่ะหามิได้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นอันประเพณีเมืองเสฉวนปราบปรามข้าศึกซึ่งเป็นเสี้ยนหนามนั้นก็ต้องถือเอาความสัตย์สุจริตเป็นเบื้องหน้านี่เตียวสงเจรจาชะนี้ซะอีกโจโฉได้ฟังก็โกรธก็จริงว่าในขอบขันธเสมานี้เราเล็งดูก็ไม่ได้เห็นผู้ใดที่จะมีฐานเหมือนเราบรรดาบ้านเมืองทั้งปวงที่ขัดแข็งไม่ได้คำนับต่อเรานั้นจะอุปมาก็เหมือนหย่อมหญ้าถ้าจะยกฐานไปแห่งใดก็จะเหยียบให้เป็นผงคลีผู้ใดก็มิอาจจะต่อด้วยฐานเราได้แม้จะตีเมืองไหนก็ได้เมืองนั้นท่านรู้หรือไม่เตียวสงก็จึงว่าซึ่งมหาอุปราชยกกองทัพไปปราบปรามบ้านเมืองทั้งปวงไปทิศไหนชนะทิศนั้นเขาลือเรื่องกระเริกทั้งแผ่นดินว่าท่านมีวิชาชำนาญศึกนะก็เมื่อครั้งเมืองปัดเอียงรบกับลิโป้เมืองอ้วนเสียรบกับเตียวซิ่วเมืองกังตังรบกับจิวยี่ตำบลพัวหยงรบกับกวนอูนี่เตียวสงนี่รู้หมดลำดับมางี้แล้วแต่มาตอนนี้สิจี้ไฟโกรธโจโฉลุกโพลงเลยทีเดียวตอนสุดท้ายที่เตียวสงพูดอย่างนี้ตำบลพัวหยงรบกับกวนอูแล้วตัดหนวดถอดเกราะที่ด่านต้องกวนนั่นก็ครั้งหนึ่งนี่เป็น4 ครั้งด้วยกันเนี่ยข้าพเจ้าก็รู้อยู่ว่าหาใครสู้ไม่ได้นี่เตียวสงว่าอย่างนี้แต่ต้องฟังให้ดีนะครับที่เตียวสงยกขึ้นมาอ้างแต่ละครั้งเนี่ยเป็นตอนที่โจโฉย่ำแย่ทางนั้นแหละเป็นตอนที่โจโฉย่ำแย่มาทางนั้นเลยเนี่ยโจโฉได้ยินเตียวสงพูดจาดังนี้เนี่ยก็โกรธก็ด่าทีเดียวว่าไอ้หาชาติเกิดนี้ได้มาเจรจาลำเลิกกุชนิหาความยำเกรงไม่โจโฉก็สั่งให้ฐานเอาตัวไปฆ่าเสียเลยเอียวสิวอีกแหละเอียวสิวก็เข้ามาพูดว่าซึ่งเตียวสงเจรจาหยาบช้าต่อมหาอุปราชแค่เอาตัวไปฆ่าเท่านั้นก็ชอบอยู่แต่ว่าเตียวสงเนี่ยก็เป็นแขกบ้านแขกเมืองมาถ้าท่านมิอดโทษให้เสียแล้วกิตติศัพท์นั้นก็จะระบือไปทุกเมืองแล้วซึ่งผู้ใดจะมาคำนับท่านสืบไปภายหน้านั้นก็เห็นจะมิมีแล้วด้วยต่างก็จะมีความรังเกียจอยู่โจโฉได้ฟังนั้นก็เห็นจริงด้วยละถ้าตนทำอย่างนี้นี่ต่อไปก็จะไม่มีใครเข้ามาหาตัวเลยต่างก็จะกลัวตายไปตามๆกันละเห็นด้วยนะเห็นด้วยอยู่แต่โทสะนั้นยังมิสงบโจโฉก็สั่งให้ฐานเอากระบองไล่ตีเตียวสงออกไปเลยเตียวสงวิ่งหนีมาจัดแจง
เรียบข้าวของเรียบร้อยหนีไปในเวลากลางคืนถูกไล่ตีตะเพิดตะเลิดเปิดเปิงออกมาจากสนามประลองยุทธแล้วก็จึงมาคิดทีเดียวเตียวสงเนี่ยก็คิดทีเดียวละนี่แหละด้วยความคิดอันเนี้ยที่มีอยู่ในเตียวสงนี่แหละคือเตียวสงคิดอย่างนี้ตัวกูจะเอาเมืองเสฉวนมายกให้แกโจโฉแต่ควรหรือมากระทำหยาบช้าต่อกูอีกเล่าเมื่อกูจะมาก็ได้ว่ากล่าวแกเล่าเจียงเป็นข้อใหญ่จะขอลิ้นแต่3 นิ้วมาเจรจามิให้เตียวล่อยกทัพไปประชิดเสฉวนน่ะแต่บัดเนี้ยก็มิได้สมเหมือนปากกูว่าอันกูจะกลับไปคนทั้งปวงก็จะหัวเราะเยาะเล่นนี่เตียวสงต้องมาคิดอย่างนี้ทีเดียวก็นี่ไงด้วยความถือดีเพราะตนได้ลอบวาดแผนที่ภูมิประเทศชัยภูมิแห่งเมืองเสฉวนไว้พร้อมมูลอยู่แล้วเนี่ยแต่เนี่ยก็ถือดีด้วยลักษณะประจำตนอยู่อย่างหนึ่งชนิดมันทำให้ยากที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความก้าวหน้าโดยดีได้เนี่ยถูกเขาขับเขาตีเตลิดเปิดเปิงกันมาแล้วชนิดก็ต้องคิดต่อไปทีเดียวว่าบัดนี้กูมาหูโตก็มิสมแก่ความคิดก็จะไปหาเล่าปีณเมืองเกงจิ๋วดีกว่าฟังแยกคายเล่าปีจะดีร้ายประการใดอย่างไรจะได้คิดอ่านผ่อนผันต่อภายหลังนี่เตียวสงคิดอย่างนี้คิดจะไปหาเล่าปีละเตียวสงคิดฉะนั้นแล้วก็ขับมาพาทหารของตนรีบไปยังเมืองเกงจิ๋วเรื่องดังกล่าวแต่ต้นแล้วฮกหลงจูกัดเหลียงฮกหลงคงเบ้งผู้แจ้งฟ้าและจบดินก็ส่งคนมาติดตามคอยเอาข่าวของเตียวสงอยู่ทุกระยะอยู่แล้วคงเบ้งรู้พฤติการของเตียวสงที่ไปสู่ฮูโตเป็นประการใดอย่างไรรู้หมดบัดนี้คงเบ้งก็รู้ข่าวอีกแล้วว่าเตียวสงกำลังบาดหน้ามาสู่เกงจิ๋วนี่พอคงเบ้งรู้ข่าวชนิดและบุคคลชนิดนี้จะต้องทำฉันใดล่ะในเมื่อฮกหลงต้องการประโยชน์จากคนผู้นี้เรามาดูฮกหลงกระทำพอรู้หมดแล้วคงเบ้งก็เรียกจูโล่งมาทีเดียวนี่ต้องใช้บุคคลสำคัญให้จูโล่งคุมฐาน500ออกไปรับให้จูโล่งคุมฐาน500ออกไปรับเลยทีเดียวนี่คือต้องใช้ทหารเอกชั้นที่ 1นี่เป็นการให้เกียรติแก่เจ้าจมูกเฟ็ดคนนี้เตียวสงนี่จมูกเฟ็ดจูโล่งก็ไปทีเดียวก็ดำเนินการตามแผนดำเนินการตามแผนที่คงเบ้งให้ไปละคือเมื่อไปพบขบวนของเตียวสงเข้าจูโล่งก็ย่อตัวลงคำนับด้วยความนอบน้อมทีเดียวแล้วก็ถามว่าท่านนี้หรือชื่อว่าเตียวสงเป็นชาวเมืองเสฉวนนี่ถือว่าเป็นถ้อยคำที่ไพเราะทีเดียวเตียวสงก็รับคำว่าใช่แล้วก็ถามว่าท่านนี้ชื่อจูโล่งหรือจูโล่งก็รับคำว่าข้าพเจ้านี้แหละชื่อจูโล่งเอาแล้วต่างคนต่างก็ลงจากหลังม้าจูโล่งก็พูดต่อไปว่าเล่าปีนายข้าพเจ้ารู้ข่าวว่าท่านอุตส่าห์มาแต่เมืองไกลเห็นว่าผู้คนทั้งปวงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากนะจึงให้ข้าพเจ้าคุมข้าวของอาหารเครื่องเลี้ยงเนี่ยออกมาต้อนรับท่านหยุดพักกินโต๊ะให้สบายซะก่อนแล้วจึงเข้าไปในเมืองเถอะนี่ต้อนรับอย่างนี้เลยให้นายทหารใหญ่ฝีมือยิ่งมาจัดโต๊ะเลี้ยงต้อนรับเลยนี่เตียวสงได้ฟังนั้นก็ยินดีก็หยุดอยู่
จูโล่งไหวทหารแต่งโต๊ะเลี้ยงดูตามประเพณีทีเดียวเตียวสงทูตผู้ไม่ซื่อจากเสฉวนมาได้รับการต้อนรับอย่างดีก่อนที่จะเหยียบเข้าสู่ธรณีเมืองเกงจิ๋วอย่างนี้ก็ต้องคิดทีเดียวว่าเล่าปีนี้มีใจอารีรักคนผู้มีปัญญาจริงเหมือนคำเขาว่านี่เตียวสงถือตัวเองว่ามีปัญญาความจำดีเยี่ยมเป็นที่หนึ่งอ่านหนังสือเที่ยวเดียวจำได้หมดอย่างนี้เล่าปีมีใจอารีรักคนผู้มีปัญญาจริงเหมือนคำเขาว่าเตียวสงต้องคิดอย่างนี้ทีเดียวครั้นกินโต๊ะเสร็จแล้วจูหลงก็พาเตียวสงมายังที่พักแขกเมืองอันเรียกว่ากงกวนมาถึงกงกวนละกองที่สองละหกหลงจัดส่งกองที่สองมาอีกคือเอาให้ลอยให้ได้กองที่สองก็กวนอูสิกวนอูคุมฐาน100มาคอยรับครั้นเห็นเตียวสงมาถึงให้ตีคล้องกลองม้ารอรับเลยทีเดียวเรียกว่าจัดขบวนแห่มาเลยทีเดียวละเพราะว่าอะไรล่ะก็คนขี้เห่อมันก็ต้องแห่กันละหกหลงจัดสั่งให้กวนอูเอากระบวนแห่มารับคนขี้เห่อจากเสฉวนมีมารอคล้องกลองแห่คำนับกันอย่างกระเริกแล้วกวนอูเนี่ยก็เข้าไปคำนับแล้วก็พูดว่าเล่าปีพี่ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านมาแต่เมืองไกลก็ให้ข้าพเจ้าออกมาจัดแจงที่พักให้อยู่ให้สบายเตียวสงก็รอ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 